ตู้ EX ใกล้จะออกแล้วอย่าลืมเก็บของที่คุ้มๆไว้ด้วยนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับตู้ตัว EX ตัว Artemis เนี่ยมันก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะออกแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย ในวันนี้ผมขอแนะนำของที่เราเนี่ยไม่ควรจะพลาดไว้เลยนะซึ่งในแต่ละคนเนี่ยที่เล่นมาเนินนานแล้วเราก็จะได้รู้นะว่าไอตั๋วอาร์ทิมิสหรือตั๋วมิดเนี่ยมันเป็นตั๋วที่ราคาค่อนข้างแพงและผู้เล่นเก่าๆที่เป็นสายเติมนิดนึงเนี่ยเราควรจะเก็บไว้แบบดีที่สุดเลยเพราะว่าใน15ตั๋วเราต้องจ่าย1,550ได้15ตั๋วแต่ว่าเนี่ย ถ้าเราซื้อในตรงนี้นะครับเราจะจ่ายเพียง1,550เนี่ยแล้วได้รับอยู่ที่60ใบเลยนั่นเองคือจากปกติอะถ้าเราแบบว่าไม่เก็บแล้วก็แบบว่าพยายามจะสุ่มตัว EX ในแต่ละตู้อะในที่นี้เราอาจจะต้องใช้เงินเนี่ยในการซื้ออัญเชิญอะค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเนี่ยแพ็คอยู่ที่20ใบเพราะมันมีจำกัดใช่ไหมเราซื้อแพ็คในส่วนของ1,555จบไปแล้วมันก็จะเสียอยู่ที่ 1,550 บาทได้15ใบนะครับหรือหลังจากที่เราเนี่ยซื้อแพ็ก15ใบจำกัด5ครั้งเนี่ยหมดไปแล้วเราก็ต้องจ่าย 3,000 บาทนะครับเพื่อได้รับ30ใบนั่นเองเนาะมีจำกัด5แพ็กเหมือนกันและหลังจากที่เราซื้อจนตันแล้วเราอยากจะทำตัว EX อีกอะเราก็จะต้องจกนะครับควักอีก 3,000 บาทเนี่ยเพื่อซื้อแล้วก็ได้รับแค่20แล้วนั่นเองดังนั้นอ่ะลองนับดูดีๆว่าเนี่ย3,000 บาทเราได้20ใบนะครับถ้าตกอยู่ที่ประมาณ10,000บาทเนี่ยเราจะได้อยู่ที่60ใบซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบมูลค่ากันนะครับแบบวัดจากตรงนี้เลยอะในตั๋วเจ้าตัวเนี้ยนะฮะมีมูลค่าเนี่ยที่สูงมากอยู่ที่10,000บาทนะครับประมาณนั้น9,000ถึง10,000บาทแต่ถ้าเราเนี่ยได้ซื้อนะครับในตรงนี้ปุ๊บเราจ่ายเพียงแค่1,550บาทเนี่ย เราจะได้ทันทีเลยอยู่ที่60ใบอันนี้ผมอยากชี้แจงให้คุณผู้ชมจริงๆผมเคยบอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเราต้องซื้อนะไอ้แพ็กเนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะเราจะได้ตั๋วมิตรเนี่ยอยู่ที่60ใบนะครับจ่ายนิดเดียวมูลค่าโคตรสูงดังนั้นเราเก็บมาด้วยนะคุณผู้ชมและทุกๆการทำตัว EX อะอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำในส่วนของตัว EX เนี่ยแบบทุกตัวนะครับเราเลือกเฉพาะตัวเมตาและเมตาต้องใช้ได้ยาวๆสำหรับผมเนี่ยผมไม่เก็บตัว EX มัวซั่วนะครับใน ID นี้ก็เติมไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ทำตัว EX อะอยู่เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับในตอนนี้เนาะซึ่งผมจะคัดเลือกเฉพาะตัว EX เนี่ยที่มันได้ใช้กันแบบยาวๆจริงๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เติมมาก็ไปเน้นทรัพยากรในการอัดพลังเพราะว่าถ้าเรามีตัวละครแต่เราไม่มีค่าพลังอะ มันก็สู้กับคนอื่นยากตรงนี้ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าเรามีค่าพลังเรามีตัวละครที่อยู่ในเมตาของมันน่ะเวลาเราไปเล่นในส่วนของการดันด่านหรือดันหาทรัพยากรต่างๆอะยังไงมันก็สบายนะครับไม่จำเป็นต้องมีทุกตัวเลยเพราะว่าพอเรามีทุกตัวแล้วอะสิ่งที่เราจะประสบปัญหาเลยก็คือว่าเฮ้ยเราก็จัดทีมได้แค่3ทีมนี่หว่าแล้วทีเนี้ยตัวละครอ่ะมันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยมันเหลือๆเราจะเอายังไงกับมันดีวะตัวละครที่เหลืออะไรแบบเนี้ยปั้นมาเกินปั้นมาเยอะ บางทีปั้นมาแล้วมันไม่เก่งเท่ากับตัวเมตาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้ยาวๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเสียดายนะครับที่เราจะไม่ได้ใช้มันใช่ไหมซึ่งเราลงทุนไปแล้วไงคุณผู้ชมดังนั้นตัดสินใจแบบเลือกตัวเฉพาะที่มันดีจริงๆนะครับอย่างผมอะข้ามนะครับไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไอดีอะมันเป็นของเรานะครับเราข้ามไปอะมันก็มีผลกับตัวเราแค่คนเดียวไม่ได้มีผลกับคนอื่นดังนั้นเราจะข้ามไม่ข้ามมันอยู่ที่เราพิจารณาว่าเราจะข้ามหรือไม่ข้ามนั่นเองเนาะ อย่างในส่วนของพวกตัวหอพวกเนี้ยบอกว่ามันจะขาดตัวไหมจริงๆมันก็มีขาดตัวบ้างแต่ถ้าเรามีตัวเมตาแล้วที่มันใช้ได้ยาวๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับต้องเก็บตามตัวเมตาใหม่ๆแต่มันเก็บอยู่ที่ค่าพลังเราไหวไหมถ้าไหวมันก็ผ่านได้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยในจุดตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวละครแค่อย่างเดียวมันอยู่ที่ค่าพลังเราด้วยตัวละครเก่งค่าพลังไม่ขึ้นไม่ถึงไม่ได้อัพเนี่ยมันก็ไปยากเหมือนเดิมนะครับอย่างของผมเนี่ยเล่นเมตาเดิมๆซ้ำๆทีมเขียวหอเขียวก็ผ่านอันไหนที่มันเริ่มผ่านยากผมก็จะนั่งคิดพิจารณาแล้วว่าพลังผมเนี่ยมันอาจจะไม่พอว่ะเดี๋ยวต้องไปอัพพลังหาอัพพอพลังมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาเรามาเล่นมันก็ผ่านได้นะครับสบายเหมือนเดิมนั่นเองเนาะคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับนี่แหละก็คือในจุด
ดนี้เลยคืออยากจะบอกว่าเดี๋ยวพอมันหายไปหรือมันออกไปแล้วคุณผู้ชมไม่ได้ซื้ออะมันเสียดายมากเลยนะคือกำไรสุดคุ้มอะ19เท่าไม่มีแพ็กไหนแล้วที่จะคุ้มเท่าแพ็กนี้เพราะว่าถ้าเราไปซื้อกันสดๆอะตัว X ตัวหนึ่งจะทำให้ดาวลุ้งอะ40,000 50,000อะทำขึ้นลุ้งได้หรือเปล่านะครับถ้าเราไม่มีใบกาชาจากถูกๆเก็บไว้หรือไม่มีของทรัพยากรไว้ให้มันน่ะมันจะทำได้หรือเปล่า40,000 50,000ถึง1ตัวให้ลุ้งเนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนว่าทำยากและอย่าเปรียบเทียบกับ ID ที่เป็นมือใหม่ที่เขาอะสามารถที่จะกวาดตั๋วจากพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะแต่หลังจากนั้นแหละนะครับคือมันจะเป็นนรกของจริงหลังจากที่เราเนี่ยทำตัว EX ตัวแรกไปจบเรียบร้อยแล้วตัวที่2ที่จะทำอะเรากวาดทรัพยากรเอาไปลงทุนหมดแล้วไงมันจะหาจากที่ไหนก็แน่นอนนะครับมีจากการรานบอลลองนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการได้รับในโหมดแชมป์ไม่ใช่สิในโหมดเพลิงนะครับอีก5ใบคือเนี่ยมันก็จะได้ทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับหรือจากการเก็บจากร้านค้าอะไรแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่มันก็นั่นแหละบอกเลยว่ากินกันเน้นๆ30,000ยังไม่ตันน่ะดาวยัง6แดงอะจะบ้าเลยนะครับแล้วตัว EX อะจริงๆมันต้องจบที่เท่าไรวะแต่ผมนั่งคำนวณจากในส่วนของตั๋วมิตรที่เราซื้อแบบสดๆอะตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า50,000เลยว่ะคุณผู้ชม ดังนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำยากสำหรับตัว X ทำตัวเดียวก็ไม่ได้ว่าจะแบกได้ด้วยดังนั้นเราต้องเลือกดูดีๆนะคุณผู้ชมคือแบบว่าในตัว X แต่ละตู้เวลามันมีเข้าใหม่ๆอะมันจะมีแพ็กเด้งด้วยนะก็คือตัวละ 3,000 บาทในตรงนั้นถ้าเราเอาแค่ 3,000 บาทเนี่ยมาคูณ 16 ตัวมันก็ไม่เท่าไรนะครับ3ตัวก็ 10,000 ใช่ไหม2ตัว3ตัว10,000 6ตัวก็20,000นะครับ9ตัวก็30,000 9ตัว30,000 12ตัว40,000นะครับ15ตัวเนี่ย50,000แล้วนะถ้ามันแค่ 3,000 บาทแต่ทีนี้มันไม่ใช่ว่ามันมีให้เราซื้อตลอดซึ่งของผมอะผมทำขึ้นยัน6ดาวแดงเลยผมเนี่ยในแพ็กเด้งอะเด้งได้มาแค่2ตัวเท่านั้นนะครับคือถ้ามันเด้งกว่านั้นน่ะมันซื้อแล้วสบายเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเนี่ย3,000ได้แค่30ใบครึ่งตัวอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเสียแบบนี้เลยนะครับดังนั้นไอ้แพ็กแบบนั้นน่ะมันคุ้มกว่าแน่นอนแต่ทีเนี้ยมันก็มีจำกัดให้เราซื้อแค่2ดังนั้นตัว X ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเล่นมาเนี่ยเจ็บผมพยายามซื้อแล้วก็พยายามไม่เอาตัวมั่วๆนะครับอันไหนที่แบบเมตาได้ยาวๆอะเก็บมาเอามาใช้ให้คุ้มนะครับแค่นั้นนั่นเองเนาะเฮ้ยเจ็บอะคือตัวละหมื่นเลยนะครับถ้าแบบนี้ถ้าแพ็กเด้งตัวละ3,000แต่ว่าอย่างเงี้ยเราซื้อ3,000 3ครั้งเนี่ยก็เท่ากับ60ใบ60ใบเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ60เศษแล้วก็ได้ดอกลิลลี่อะไรเอามาเนี่ยหน่อยหนึ่งซึ่งหน่อยเดียวจริงนะ60ใบเนี่ยได้ไม่ถึงครึ่งตัวด้วยนะสำหรับดอกลิลลี่เนี่ยได้แต้มอยู่ที่500 600ซึ่งต้องใช้ 2,000 แต้มอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องสุ่ม300ใบอะได้ประมาณสักตัวครึ่งถึง2ตัวได้อาจจะได้แถมอยู่เนาะดังนั้นไม่ง่ายเลยนะครับแพงมากก็เลยพยายามจะเก็บตัว EX ไว้สำหรับตู้ซุดนะครับถึงมันจะนานเราก็รอได้แต่ถ้าบอกว่า4-5เดือนนี่คือไม่นานเท่าไรนะคุณผู้ชมคือแบบ EX อะมันไม่จำเป็นต้องเก็บทุกตู้อะลองดูดิตอนนี้มีอยู่231ใบนะครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ประมาณเท่าไรประมาณแบบว่าสรุปยอดแต่ละเดือนอะไรแบบเนี้ยนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยซื้อตลอดอะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมจะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเกมที่ผมเติมหนักที่สุดละเติมแบบว่าไม่ยั้งคิดเลยคุณผู้ชมแต่ก็มานั่งรู้สึกเสียดายพอเสียดายแล้วก็กลับไปเติมใหม่เติมอะไรที่คุ้มผมเติมหมดนะซึ่งบอกเลยว่าไอ้รายสัปดาห์เนี่ยก็เติมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะกดไว้สัก2-3อันนะฮะให้มันครบ1เดือนไปเลยก็ได้ซึ่งมันเป็นของที่ค่อนข้างคุ้มเดี๋ยวก็เติมเอาเนาะ ทำงานมาก็เอามาเติมเกมนี่แหละ มันก็เป็นความสุขอะตอนนี้ไม่น่าจะมีคนด่าแล้วถึงผมจะเติมเยอะแค่ไหนอะก็ไม่น่าจะมีคนด่าแล้วแต่ก็เปลืองเงินในกระเป๋าอยู่ดีนั่นแหละเนาะดังนั้นแนะนำเลยนะครับว่าอย่าลืมนะครับเสียดายแต่ละไอดีมากที่ไม่ได้ซื้อแพ็กนี้ไว้ก็เลยจะมาทำคลิปเนี้ยเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าเราคิดเราจะเล่นยาวๆอะไรแบบเนี้ยมันควรจะซื้อนะครับพลาดไปครั้งหนึ่งก็เสียดายเหมือนกันนั่นเองคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ